อร์เซเปิดมาผ่านฝ่ายไม่เล่นเนี่ยไม่เป็นไรก็ดูสิจะเล่นด้วยก็ได้ผมไม่เล่นแบทเทิลไม่ได้ผมไม่รู้เป็นของข้าตัว
ยืดโอเคผมจะอินโมไลท์ก่อนคือจะถึงตีมาเลยทำอะไรไม่ได้ฝ่ายผมก็ทำอะไรผมไม่ได้ผมก็ทำอะไรผมไม่ได้งั้นผมจะทรมานคุณช้าๆแล้วกันนะเราก็เหมือนกันไอ้แล้วก็นี่รถแรงพันต้องปีดอ่ะนี่เดียนดีมากข้ารถกันเชื่อซื้อขึ้นทำลายผมทำลายคันไนออนไม่ได้หรอกนะไอแคนน็อตบูลี่เฟกทำลายแพทเทิร์นราเมนข้าไม่ถูกทำลายในแพทเทิร์นหมดแล้วผมว่าผมจะปิดไฟครับ
อะไรครับอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยรีไฟก็เก่งอยู่นะไม่ได้โง่นะเก่งอยู่นะแต่อะไรครับเนี่ยนี่อันนี้อันเธอป้องกันไหมนี่ก็เก่งอยู่นะได้ไฟเก่งอยู่นะอะไรครับเนี่ย